สวัสดีครับแอร์บอลแบมกับผมแก๊ปธนาเวศนะครับหายไปนานเลยนะฮะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วพอดีว่าเมื่อวานมีโอกาสได้ไปงานบางกอกดีไซน์วีค 2022 มานะครับซึ่งปีนี้เนี่ยเขาจัดเป็นปีที่ 5 แล้วก็จะจัดถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์วันอาทิตย์นี้เท่านั้นนะฮะก็ใครที่มีโอกาสดูคลิปนี้ก็สามารถจะไปตามได้นะครับนอกจากเขาจะจัดอยู่ตรงเจริญกรุงตลาดน้อยก็คือตรง TCDC อย่างที่เรารู้จักกันนะไปรษณีย์กลางบางรักเนี่ยนะครับก็เขามีการกระจายไปที่จุดอื่นๆในเมืองกรุงเทพเหมือนกันนะครับก็จะมีทั้งที่สามย่านมีอารีปฏิพัฒน์มีเอกมัยทองหล่อแล้วก็มีที่พระนครด้วยซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เขามาที่พระนครนะแล้วก็จะมีไฮไลท์ที่หลายๆคนแบบไปกันเยอะก็คือ New World ห้าง New World เก่าเนี่ยเขามีการจัดเป็นแบบเป็นอินสตาเลชันแสงสีเสียงไลติ้งด้านในนะฮะซึ่งเจ๋งมากๆเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูด้วยเป็นถ่ายมาให้ดูเลยก็ไม่ต้องเสียดายนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่พลาดไปก็เดี๋ยวมาดูในคลิปผมได้ครับคือคลิปนี้เนี่ยผมทำข้อมูลค่อนข้างเร็วมากๆถ้าเกิดว่ามีตรงไหนที่ผมพูดผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะช่วยแก้ไขก็คอมเมนต์อะไรมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมไปไวๆก่อนเลยแล้วกันนะเอาตั้งแต่แบบที่TCDC ก่อนเลยวิธีการก็คือเราขึ้นไปชั้น 5 แล้วก็ค่อยๆเดินไล่ดูงาน exhibition ต่างๆมาเรื่อยๆชั้น 5 จุดแรกที่คุณจะเจอก่อนเลยเนี่ยคนแชร์กันเยอะมากผ้าป่าดีไซน์วีคอันนี้เป็นพระเครื่องที่เกิดจากพลาสติกรีไซเคิลครับซึ่งเขาเอาพลาสติกหลายๆรูปแบบมาเนี่ยซึ่งวิธีการที่จะได้มาก็คือบริจาค100 บาทก็ได้แล้วครับหรือจะบริจาคมากกว่านั้นก็ได้จากจุดนี้เนี่ยเดินต่อไปนิดนึงจะเจอเป็นการแสดงงานของกลุ่มดีไซน์แพนนะครับซึ่งก็มีงานให้เห็นทุกปีเลยเขามาโคกับบางกอกดีไซน์วีคตลอดแล้วก็งานเจ๋งๆเพราะว่าเป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์แบบเก่งๆเลยฮะก็สามารถไปดูได้ก็จะได้ไอเดียเยอะแยะเลยนะครับจากนั้นก็ผมก็ลงมาชั้น 4 ชั้น 3 ชั้น 2เนี่ยก็จะดูงาน exhibition เก็บมาเรื่อยๆเลยนะฮะก็ใครที่ไปก็ถ้ามีเวลาก็อยากให้ค่อยๆดูไปคือดีแล้วก็ได้ไอเดียเยอะแยะแน่นอนนะครับจากนั้นผมก็เดินต่อเนื่องมาก็เดินตรง Warehouse 30ก็ยังมีพื้นที่ให้คุณเดินดูได้เยอะแยะมีร้านขายเฟอร์นิเจอร์เก๋ๆร้านขายวัสดุต่างๆอะไรแบบนี้นะครับก็เดินระหว่างทางก็จะมีงานกราฟฟิตี้มีเรื่องของเสียงเรื่องของแสงเป็น installation art ที่เขาประดับอยู่ตามจุดต่างๆซึ่งก็จะพยายามทำให้มันมีความเชื่อมโยงกันกับอาคารตรงนั้นอย่างเช่นผมเดินไปเจอจุดหนึ่งก็เป็นอาคารที่เขาพิมพ์หนังสือพิมพ์เก๋ดีนะฮะระหว่างทางจะมีหยอดอยู่เรื่อยๆเลยแต่ว่าจุดที่น่าสนใจเลยก็คือจะมีอาคารชัยพัฒนศิลป์นะครับเอาไล่ไปตั้งแต่ด้านล่างก่อนเลยนะครับมันจะมีพื้นที่ที่เป็นของ The Standard เนี่ยเขามาร่วมกันกับคุณไฮเม่ไฮยอนนะครับก็เป็นศิลปินนักออกแบบจากสเปนเลยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากหนังตะลุงนะครับก็เข้าไปก็เป็นงานที่สวยดีแล้วก็พอเราเดินขึ้นไปชั้น 3เนี่ยมันจะมีงาน exhibition อีกโอ้โหเยอะเลยจะมีทั้งงานที่เป็นของกลุ่มมือบอลนะฮะก็เขาใครที่รักต้นไม้พวกต้นบอลเนี่ยก็สามารถจะไปดูได้แล้วก็จะมีงานของกลุ่มที่เอายางมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งภายในบ้านแล้วก็จะมีพวกคำภาษาใต้หรือว่าจะมีเป็นลายแบบ illustration แล้วก็จะมีงานที่เป็นหนังใหญ่วัดขนอนด้วยมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์เช่นเดียวกันก็ถือว่าเจ๋งเลยอีกอันนึงที่เจ๋งก็คือจะเป็นคุณเอกทองประเสริฐซึ่งเป็นเพื่อนผมเองนะก็เขาหยิบเอาอ็อบเจกต์ที่เราคุ้นเคยแล้วก็มีเอกลักษณ์ในย่านเจริญกรุงตลาดน้อยมานำเสนอในรูปแบบใหม่เนอะอย่างเช่นเอาเก้าอี้ที่เราคุ้นๆนี่แหละมาเพ้นท์ทาสีแล้วก็เพิ่มเอลิเมนต์เข้าไปก็ดูอ่อนช้อยสวยงามขึ้นนะแล้วก็โคมไฟที่เราคุ้นตากันนี่แหละก็มาเปลี่ยนฟอร์มไปครับทำให้มันกลายเป็นของแต่งบ้านเก๋ๆเลยครับจากจุดแรกนะครับที่ไปรษณีย์บางรักเนี่ยผมก็มาต่อที่ย่านพระนครนะก็อีกที่หนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะก็คือที่โรงพิมพ์บำรุงนุกูลกิจนะครับซึ่งเป็นโรงพิมพ์เขาบอกว่าเป็นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5เป็นแบบแห่งแรกของประเทศไทยเลยแหละก็เป็นอาคารเก่าแก่ที่สวยงามมากๆเราจะเห็นเป็นแบบลายฉลุไม้นะแล้วก็มีแบบเป็นปูนปั้นที่ติดอยู่ตรงผนังคือลวดลายแบบนี้มันเป็นลวดลายแบบโอ้โหตั้งแต่สมัยก่อนเลยใครไปดูก็สามารถไปลองแบบพินิจพิเคราะห์ดูก็ได้นะว่าแบบโอ้โหดีเทลต่างๆสวยงามมากๆแล้วก็ผมไปตอนกลางคืนก็เลยได้ฟีลที่แบบมีความขลังเพิ่มเติมทีนี้พอเราเข้าไปเนี่ยจะเห็นว่าเขามี exhibition ที่ชื่อว่า The Future Paradise ก็จัดโดยกลุ่มเป็นกลุ่มนักออกแบบ Design and Objects Association นะครับคืองานเนี้ยมันชื่อว่า Future มันเป็นเรื่องของอนาคตแต่คือเขาตั้งคำถามว่าแบบอีก10 ปีข้างหน้างานออกแบบมันจะเป็นยังไงซึ่งเขาก็ไม่ได้มองนะว่ามันต้องเป็นงานที่มีเทคโนโลยีแบบหวือหวาวัสดุที่ดูล้ำๆอะไรแบบนี้แต่เขากลับมองว่าจริงๆแล้วมันก็ต้องเป็นงานที่เรายังคงยึดถึงเรื่องของความคราฟต์เป็นงานที่อาจจะมีภูมิปัญญาท้องถิ่น
เลือกใช้วัสดุท้องถิ่นวิธีการเทคนิคแบบช่างฝีมือท้องถิ่นสมัยก่อนอะไรแบบนี้นะหรือว่าอาจจะเป็นการเอาวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยซ้ำมาใช้นะครับซึ่งก็เป็นงานแบบที่ผมว่าพิเศษมากๆดีไซเนอร์เขาจะได้ทำงานที่มันเหมือนแบบนอกกรอบอะลองทำปล่อยของไปเลยอะไรแบบนี้นะฮะมาถึงไฮไลท์แล้วนะครับกับงานที่เขาจัดตรงห้าง New World เก่าครับก็เป็น New World Expo Town ครั้งที่2นะครับจริงๆถ้าย้อนไป2ปีก่อนน่ะเขาเคยจัดทีนึงแล้วแหละครั้งนี้เป็นการจัดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เหมือนกับว่าเล่นใหญ่มากขึ้นนะฮะก็มีทีมจากหุยนะครับเป็นพี่พลก็เป็นรุ่นพี่คณะผมเองนะฮะซึ่งเขาก็เป็นแบบเหมือนเป็นโปรเฟชชั่นอลในการทำแบบโชว์คอนเสิร์ตทั่วประเทศเลยนะฮะก็มาทำดูแลแบบเอ็กซิบิชันอันนี้ให้นะครับตัวงานนี้เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น10ชิ้นงานด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวผมให้ดูภาพตั้งแต่ตอนแรกที่เราเข้าไปเลยก็เราจะเดินทางแคบๆไปแล้วเราก็จะไปเห็นพื้นที่ในส่วนชั้นล่างของตัวห้าง New World ซึ่งถ้าใครเคยตามข่าวมาคือ New World มันมีตั้งแต่ที่แบบว่าไปสร้างผิดกฎหมายแล้วก็ตึกถล่มแล้วก็กลายเป็นตึกร้างแล้วก็กลายเป็นวังมัจฉาเพราะว่าแบบคือฝนตกอะไรลงมาก็แบบน้ำขังอยู่ในนั้นแล้วก็มียุงคนก็เลยเอาปลามาปล่อยอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ตอนนี้เราเดินเข้าไปปุ๊บอะเราก็เห็นอยู่เลยว่ามันก็เป็นน้ำขังอยู่เหมือนกันอะแล้วก็มีแบบบันไดเลื่อนอะไรคือบรรยากาศก็ใช้ได้เลยแหละแล้วจากตรงนั้นเราก็จะขึ้นไปชั้น2นะครับเสร็จแล้วก็เขาก็จะมีมาเล่าอธิบายแบ็กกราวด์ก่อนนะว่ามันเกิดอะไรมันมีการเชื่อมโยงกับคนในย่านชุมชนนี้ยังไงแล้วก็จริงๆมันจะมีกลุ่มที่ชื่อว่าเสน่ห์บางลำพูซึ่งก็เป็นกลุ่มของคนในย่านนี้เขาก็มีการทำสินค้าของที่ระลึกมาขายด้วยแล้วก็จริงๆมันมีกิจกรรมที่เกิดขึ้นในย่านนี้ตลอดเวลานะครับก็สามารถเข้าไปตามในเพจ Facebook ของเขาได้ทีนี้ตอนที่เขาเล่าเนี่ยเขาก็จะบอกว่าแนวคิดของงานเนี้ยจริงๆชื่องานมันชื่องานว่า The Reflection from the Light Source นะครับก็เขาบอกมาจากแนวคิดที่ว่าพอมีแหล่งกำเนิด1จุดเนี่ยมันก็จะสะท้อนให้เกิดแสงเงาไปอย่างที่ต่างๆเกิดเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆตามมานะครับทีนี้งานที่ผมบอกไปเนี่ยก็คือมันจะมีทั้งหมด10ชิ้นงานกระจายอยู่ตามจุดต่างๆนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นพื้นที่เหมือนชั้น2ของห้างเราก็สามารถเดินโดยรอบได้เลยแล้วก็งานชิ้นแรกเนี่ยก็เป็นงานที่ชื่อว่าจุดกำเนิดมันจะเป็นแค่หลอดไฟ1หลอดเลยพอดีนี่ผมไม่ได้ถ่ายภาพมาคือเขาก็บอกว่าตัวงานนี้มันเหมือนเล่าว่าตัวบางลำพูเนี่ยมันเกิดจากเกาะรัตนโกสินทร์พระบรมมหาราชวังนะครับทำให้เกิดพื้นที่นี้ขึ้นมาก็นำมาสู่ชิ้นงานที่2ครับชิ้นงานที่2ก็คือชื่อว่าแสงสว่างซึ่งชิ้นงานนี้เนี่ยมันก็จะเห็นเป็นลวดลายไทยไปตกกระทบอยู่บนผนังเขาก็เล่าให้ฟังว่ามันมาจากการที่เหมือนกับว่าพระบรมมหาราชวังเนี่ยมันทำให้เกิดกิจกรรมต่างๆซึ่งเขาก็แปลงมาเป็นเหมือนลวดลายไทยเป็นแพทเทิร์นต่างๆนะครับแล้วก็งานที่3ต่อมาก็คือจะเป็นงานชื่อว่าลมหายใจนะครับอันนี้ก็จะพูดถึงเป็นชีวิตของผู้คนต่างๆในย่านนี้ที่มีการค้าขายมีการดำเนินชีวิตรูปแบบต่างๆซึ่งเขาก็แปลงออกมาเป็นการเอาพวกอ็อบเจกต์เช่นถังสังกพันธ์เส้นได้ซึ่งเส้นได้ก็คือใครที่รู้จักห้างบางโพเสงเนี่ยที่อยู่ตรงบางลำพูเนี่ยคือเขาจะขายพวกเส้นเส้นได้อะไรแบบนี้นะแล้วก็จะมีขนมต่างๆมีชุดนักเรียนอะไรแบบเนี้ยก็เอาอ็อบเจกต์เนี่ยมาห้อยมาตกแต่งแล้วก็ทำเป็น installation art นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ lighting ที่เสริมอยู่ตรงนั้นด้วยต่อมาชิ้นที่4ก็คือชื่อว่าชุมชนนะครับคือเขาบอกว่าย่านบางลำพูเนี่ยมันมีการค้าขายแล้วก็มีคนมากมายหลายชนชาติในย่านนี้เลยทั้งไทยมุสลิมมอญแล้วก็จีนนะครับเขาก็ทำเป็น installation เหมือนกันเอาตัวอักษรมาห้อยไว้ตรงกลางนะครับเหมือนเป็นโมบายห้อยซ้อนๆกันไปซึ่งพอเราดูแล้วเราก็จะไม่รู้หรอกว่ามันตัวอะไรยังไงบ้างแต่พอทันทีที่ไฟเนี่ยมันส่องผ่านตัวอักษรเงาที่มันไปตกบนผนังเนี่ยมันจะกลายเป็นคำขึ้นมานะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องของการจัดวางตำแหน่งต่างๆอย่างดีคิดมาแล้วนะแล้วก็ทำให้มันเกิดคำว่าบางลำพูภาษาต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งคนก็ไปถ่ายรูปเยอะนะฮะจุดนี้มาถึงชิ้นงานที่5ครับชื่อว่าชีวิตครับอันนี้มันจะเหมือนมีผ้าเป็นผ้าคลุมอยู่แล้วก็เราต้องเปิดเข้าไปเป็นห้องเล็กๆนะครับผมเข้าไปคนเดียวตอนถ่ายก็หลอนเหมือนกัน ซึ่งด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะเป็นเหมือนกราฟิกmotion graphic เป็นแบบเส้นๆขยุยๆไม่ได้มีอะไรเลยมองไปแล้วก็แบบจะมีอะไรต่อไหมก็ไม่ได้มีฮะแต่การที่เขาทำแบบนี้เพราะเขาตั้งใจให้เราฟังเสียงเขาได้ทำการเรคคอร์ดเสียงบรรยากาศโดยรอบของย่านบางลำพูมาไว้นะครับก็จะเป็นเสียงผู้คนเสียงรถราอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ให้เราโฟกัสกับเสียงเลยแล้วก็มีไฟกระพริบบ้างอะไรเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่ง experience ที่เกิดขึ้นนะครับกับงานชิ้นนี้ต
ต่อมาคือชิ้นงานที่6นะครับที่ชื่อว่าที่แห่งนี้ครับเขาต้องการจะเล่าเปรียบเทียบกันระหว่างอดีตกับปัจจุบันนะฮะว่าแบบวันนั้นกับวันนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงซึ่งเขาก็จะมีเป็นแบบเหมือนเป็นฉากวงกลมอันหนึ่งเริ่มแรกเนี่ยเขาจะมีการฉายภาพบางลำพูในอดีตเป็นภาพขาวดำนะฮะแล้วก็พอฉายไปสักพักนึงเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นการส่องไฟให้ทะลุไอฉากวงกลมนี้แล้วก็ให้เราไปเห็นบันไดเลื่อนอีกจุดนึงของห้างที่อยู่ด้านหลังซึ่งแบบมันอยู่ลึกไปมันก็จะเป็นการตัดสลับระหว่างอดีตปัจจุบันอย่างที่คอนเซปต์เขาบอกนะแต่เนี่ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างมีความหลอนแล้วก็มีพลังมากพอสมควรเลยเพราะว่าพอมันส่องเข้าไปลึกๆตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ที่เราเข้าไปไม่ถึงแต่ด้วยระยะด้วยอะไรต่างๆคือเราก็คิดจินตนาการต่อว่าแบบโอ้ถ้ามีอะไรผ่านมานิดนึงเนี่ยต่อให้เป็นแมวยังหลอนเลยนะฮะแล้วก็มันจะมีแสงสีที่แบบตรงเนี้ยแสงสีถือว่าทำออกมาได้ดีเลยแล้วก็ค่อนข้างจะรู้สึกกับชิ้นงานนี้พอสมควรนะครับชิ้นงานต่อมาก็คือข้าวสารนะครับชิ้นงานนี้เขาก็พูดถึงว่าข้าวสารมันเป็นเหมือนแบบการรีบอร์นของย่านนี้แล้วก็มันจะค่อนข้างคล้ายกับงานชิ้นก่อนหน้านี้ที่เป็นการเอาอ็อบเจกต์ที่มาห้อยอะไรแบบนี้นะครับซึ่งนี้ก็จะเป็นอ็อบเจกต์ที่เกี่ยวกับข้าวสารเลยมีแบบรองเท้าแตะหนีบมีเสื้อแบบที่เรานึกออกว่ามันต้องขายอยู่ตรงข้าวสารนะฮะแต่ว่าจุดที่น่าสนใจคือมันก็จะห้อยเป็นแบบวงกลมเป็นรัศมีวงกลมโดยรอบแล้วก็มีการส่องไฟมาแล้วก็ด้วยลักษณะของวิธีการส่องของไฟเนี่ยมันก็จะมีการกระจายออกมูฟเข้ามูฟออกอะไรแบบนี้แล้วก็ไปเกิดเอฟเฟกต์บนพื้นบนผนังอะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็คิดว่าในแง่ของการดีไซน์ไลท์ติ้งก็ถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็น่าสนใจเลยครับมาต่อกันที่ชิ้นงานที่8นะครับซึ่งมีชื่อว่าวังงานนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นชิ้นงานที่เขาใช้ไฟแบบแรงที่สุดในงานนี้เลยแล้วเขาก็เปรียบเหมือนกับว่าคือวังเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เหมือนกับว่ามีความสำคัญแล้วก็มีพลังงานที่ส่งต่อออกไปยังส่วนต่างๆของเมืองแบบว่าแรงมากๆมันก็เปรียบเสมือนนะเขาเลือกใช้ไฟหรือแรงกำเนิดแสงที่แรงมากๆเลยนะครับแล้วก็มันจะมีแผ่นอยู่4แผ่นที่ปิดกั้นอยู่โดยรอบตัวแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวแผ่นก็จะแบบค่อยเปิดขึ้นทีละอันอีกอันนึงก็ลงมาปิดอะไรแบบนี้นะฮะมันมีโมชั่นมันมีเหมือนแบบการดีไซน์การเปิดปิดของมันอยู่แล้วก็ในจังหวะที่มันเปิดและปิดด้านหน้ามันก็จะไปส่งผลต่องานชิ้นอื่นที่อยู่ใกล้ๆกันครับด้านข้างถูกเปิดบ้างก็ไปส่งผลกับงานที่อยู่ทางขวามือแทนอะไรแบบนี้ฮะซึ่งก็เหมือนมันเป็นเอฟเฟกต์ที่ต่อเนื่องกันแล้วก็ไม่ได้ว่าแบบชิ้นงานใดชิ้นงานหนึ่งก็อยู่แค่ของมันเขามีการคิดแบบว่ามันมีการสัมพันธ์กันกับชิ้นงานอื่นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ไองานเนี้ยมันจะอยู่ตรงจุดที่เหมือนกับบริเวณพื้นมันถูกเจาะทะลุซึ่งก็ไม่รู้ว่าอันนี้คิดเองนะอาจจะผิดก็ได้มันไม่รู้ว่ามันเป็นจุดเดียวกับที่ตอนนั้นมันมีการถล่มลงมาหรือเปล่านะฮะถ้าใช่ไม่ใช่ยังไงใครรู้ก็บอกด้วยนะครับต่อมาเป็นชิ้นงานที่9นะครับซึ่งชิ้นงานนี้มีปัญหาเรื่องเสียงนิดนึงผมก็เลยไม่มั่นใจในข้อมูลนะน่าจะชื่อว่าตีทองนะครับเขาบอกว่าเป็นการเอาพวกงานช่างสิบหมู่เนี่ยมา simplify แล้วก็ถ่ายทอดผ่านตัวแผ่นที่มันฟลิปอัตโนมัติที่เรามักจะเห็นบ่อยๆตามห้างนะฮะมันจะมีการตั้งโปรแกรมไว้เหมือนกันนะเพื่อให้มันฟลิปแล้วก็เกิดเป็นแพทเทิร์นต่างๆครับแล้วก็ผมรู้สึกว่างานนี้เราก็รีเลทได้ง่ายนะผมก็ไปยืนดูอยู่นานเหมือนกันก็เป็นงานที่สวยดีครับทีนี้เนี่ยมันมี9ชิ้นงานแล้วก็คือหมดแล้วเขาก็มีการบอกนะฮะคือพี่พลแกก็เล่าว่าแบบชิ้นงานที่10เนี่ยจะชื่อชิ้นงานว่าหิ่งห้อยซึ่งก็เหมือนชื่อบางลำพูเลยแหละเพราะว่าเมื่อก่อนด้านนี้ก็คือมันมีต้นลำพูเยอะนะครับเหมือนเขาแบบใบ้ให้นิดนึงตอนที่เขาเล่าว่าแบบว่าหิ่งห้อยเนี่ยมันก็จะมาในช่วงเวลาของมันเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นมันเองอะไรเงี้ยซึ่งระหว่างที่ดูอยู่มันก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่อยู่ดีก็ไฟดับคือเขาก็ปล่อยให้คนดูไปสักพักหนึ่งนะแล้วอยู่ดีก็ไฟดับตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ยังดูงานอื่นอยู่เลยคิดว่ามันคงดับตามจังหวะของเวลาของมันอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วจังหวะที่มันดับเนี่ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไอ้ตรงบริเวณโถงตรงกลางของห้างเลยที่มันเป็นปล่องขึ้นไปโล่งๆเลยเนี่ยมันเหมือนกับว่าตรงนั้นเป็นแบบเมนสเตจแล้วเขาก็ตั้งใจให้โชว์สุดท้ายที่ชื่อว่าหิ่งห้อยเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นเลยซึ่งเราก็จะเห็นว่ามีบางคนไปยืนรอตรงนั้นแล้วไม่รู้ว่าเขาเคยดูมาก่อนหรือเปล่าหรือมีเพื่อนกระซิบบอกไหมว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยว
อย่าลืมมายืนสแตนบายตรงนี้รอนะจะได้แบบได้ภาพเลยแบบเนี้ยแล้วมันก็เป็นชิ้นงานที่แบบอลังการที่สุดแล้วก็โผล่มาในช่วงเวลาที่ผมคิดว่ามันเซอร์ไพรส์ซึ่งจริงๆมันก็เหมือนเป็นวิธีการหนึ่งที่ผมคิดว่ามันก็ถูกคิดมาในแง่คล้ายๆกับเวลาเราไปดูโชว์ไปดูคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้ครับก็คือสุดท้ายมาแบบอลังการเลยแล้วก็มันจะมีไฟที่ส่องขึ้นไปยังลูกบอลแบบลูกดิสโก้ด้านบนนะแล้วก็ทำให้เกิดแบบไฟแบบโอ้โหกระจายโดยรอบตรงนั้นแล้วก็สร้าง experience สร้างแบบว่าการรับรู้ที่พิเศษมากๆเป็นจุดเล็กๆน้อยๆเหมือนหิ่งห้อยอะไรแบบนี้ครับก็คือเป็นเนี่ยทั้งหมด10ชิ้นงานของ New World Expo Town นี้นะครับก็ให้เครดิตนิดนึงแล้วกันว่าก็เกิดจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับกับทีมดีไซน์นะครับแล้วก็มี Saturate Design แล้วก็มีคณะดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับพร้อมกับภาคีนักออกแบบอิสระกลุ่มแสงปรากฏเกสรลำพูนะครับเสน่ห์บางลำพูแล้วก็ประชาคมบางลำพูครับอย่างที่บอกไปนะว่าใครที่อยากจะสนับสนุนกลุ่มต่างๆเหล่านี้ก็สามารถจะลองไปเซิร์ชชื่อเขาดูได้ใน Facebook นะครับแล้วก็ติดตามกิจกรรมต่างๆได้เลยก็อยากจะบอกว่านี่ก็เป็นแค่ภาพรวมส่วนหนึ่งของงานบางกอกดีไซน์วีคนะครับจริงๆแล้วมันยังมีอีกหลายพื้นที่เลยอย่างที่บอกไปแล้วก็อยากให้ทุกคนไปตามจุดต่างๆด้วยนะเพราะว่าอย่างจุดที่ผมเอามาพูดมันก็คือเป็นจุดที่ใช้คำว่ามันถูกโบรขึ้นมาแล้วกันแต่ว่าจริงๆผมคิดว่าในหลายๆจุดมันก็มีเสน่ห์มีเอกลักษณ์ในตัวมันเองนะถ้าเกิดใครก็ตามที่มีโอกาสได้ไปคุณก็สามารถจะแชร์เรื่องราวเหล่านี้ออกไปได้ไม่แน่จุดที่มันไม่ได้มีคนสนใจวันนี้เนี่ยคุณอาจจะเป็นคนทำให้มีการสนใจเกิดขึ้นในวันหน้าก็ได้นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ได้เห็นจากการที่มางานบางกอกดีไซน์วีคจริงๆผมก็ไปมาแบบ 2-3 ปีแล้วนะก็รู้สึกว่ามันเป็นการร่วมมือกันของกลุ่มนักออกแบบแล้วก็ชุมชนต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นการทำให้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรต่างๆแล้วก็ให้คนเนี่ยหันมาสนใจในงานออกแบบมากขึ้นด้วยแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกเลยก็คือผมว่าเมืองเราเองก็ต้องมีการพัฒนาต่อเนื่องไปด้วยเพราะว่าในขณะที่เราได้ไปดูงานตามจุดต่างๆผมว่าเราก็จะเห็นความไม่สมบูรณ์แบบหลายๆอย่างเหมือนกันนะอย่างยกตัวอย่างง่ายๆเช่นเรื่องการเดินทางถ้าเกิดว่าเป็นเมืองที่มีระบบการขนส่งที่ดีแล้วเนี่ยเราอาจจะสามารถไปเก็บจุดต่างๆได้ไวเลยนะอันนี้เป็นอย่างหนึ่งแล้วก็การร่วมมือกันของคนในชุมชนแน่นอนว่าต้องมีคนทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยมันจะมีวิธีการจัดการกันยังไงการที่เราจะต้องมานั่งรวมหัวกันหรือว่าพูดคุยกันว่าแบบคนนี้โอเคกับตรงไหนคนนี้ไม่โอเคกับตรงไหนอะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราต้องพัฒนากันในวงกว้างต่อไปแล้วก็คาดหวังว่าจะเห็นคนที่มาสนใจเรื่องของงานดีไซน์มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็คิดว่าอยากจะให้งานบางกอกดีไซน์วีคเนี่ยจัดต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับโดยที่อาจจะมีมิติหรือมีแง่มุมที่มันก็ลึกขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เข้าไปแตะกับย่านต่างๆมากยิ่งขึ้นให้คนได้เข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นด้วยนะครับนี่ก็คือแอร์บอกแบบ EP นี้นะครับสุดท้ายก็อยากจะขอบคุณทาง CA ทาง Creative Economy Agency ด้วยนะครับที่ก็ชวนผมไปดูแล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆไปแล้วฮะฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งช่องกับธนาเวศด้วยนะครับขอบคุณทุกคนครับ